อ๋อข้าวสารยังเปียกหมดอันนี้ก็บ้านผู้ใหญ่เก่าของท่านผู้ใหญ่สมชายยุงข้าวก็ไปหมดเลยครับข้าวผู้ใหญ่เก่า ข้าวเปียกหมดเลยก็เนี่ย ข้าวเปียกหมดเลยจ้ะ ต้องรีบตากครับไม่งั้นเดี๋ยวงอกก่อน จ้ะก็ตกเมื่อคืนยังหนักเลย หลายตันอยู่เนี่ย จ้ะ ข้าวเปียกหมด ข้าวหาที่ตากต้องรีบคลี่ออกครับไม่งั้น มันเหลืองเนาะ เดี๋ยวปุ๊บ กี่กระสอบครับ 2 วันก็เริ่มแล้ว ใช่ครับ เจ๊กี่กระสอบกันนี่ ยิ่งถ้ามันร้อน ครับ มา ผม ด้วยพอดี ก็ เล ใส่ ย ไป เปียกร้อน ประ น่ะ มาณ40 กว่าบาทกระสอบเลย 40 กว่ากระสอบเนาะ จ้ะ เดี๋ยวผมขึ้นเฮีย โอ้แต่พายุมาแรงมากนะแม่นะ จ้ะมาแรงมากเลย ยุงก็ไปหมดเลย จ้ะหักได้เลยเนาะต้นยังใหญ่เลยเหนียวอะต้นอะไรเหนียวเท่ากับต้นจะบอก โอ้ยมันแสดงว่ามันไประดับสูงถ้ามันไปข้างล่างน่ะ เอาวัดก่อนในห้องทางเลยวัดก่อนพุทธแล้วเอาไปลองมองหน้าต้นไม้พี่เลยนี่คนไทยนะตาแต้มนุ่นปั่นแฮอยู่ เจ้าของไม่ได้อยู่บ้านบ่ ครับ มีใครอยู่บ้านไม่มี ไม่มีครับปั่นแฮอยู่ที่ดาครับ อ๋อ พอกลับมาเป็นไงบ้างครับ เขาไปตามครับว่าลมพัดไปทับบ้านเขา ไปทับบ้านคนอื่นอีก ครับไปบ้านเนี่ย บ้านเสียหายฟัง ครับตรงข้ามครับ ตรงข้ามหายเป็นเทปเลย อ๋อก็ไปทางบ้านเลย ครับ มีอะไรเสียหายบ้างครับตอนนี้ ก็แค่นี้แล้วมีบ้านข้างบ้านหลานบ้านชาวบ้านครับ พอพี่มีอะไรเสียหายบ้างของพี่ ก็มีอยู่แค่นี้ครับบ้านหลังนู้นหลังนึง เสื้อผ้าอะไรไปหมดเลย ครับ มีโทรทัศน์ตู้เย็นเสียหายหมดไหม ไม่มีครับย้ายไปไว้บ้านนู้นแล้วครับ อ๋อ ย้ายไปก่อนแล้ว ครับย้ายก่อนครับ เ
เอาไว้ขนาดหรอ ต้องเอาพื้นมาเย็นขนาดเย็นเอาไปนะ แล้วระวังแรงงานเราของ คืนนี้ ครับก็เมื่อคืนนี้ก็มาหนักเหมือนกันนะครับสำหรับฝนฤดูร้อนนะครับพายุฤดูร้อนเมื่อคืนก็โดนไปหลายหลังคาเรือนนะครับ กี่ราคาเรือนครับทั้งหมดตอนได้สำรวจหรือยังครับ ก็ตอนนี้ก็เฉพาะบ้านเรือนที่เสียหายก็ 20 กว่าหลังคาเรือนครับ 20 กว่าราคาเรือน แล้วมีทางการมีใครลงมาช่วยบ้างตอนนี้ ตอนนี้ก็มีหน่วยงานของอบตครับองค์การบริหารส่วนตำบลครับที่มีท่านรองนายก แล้วก็นายกสั่งการมาที่ท่านรอง แล้วก็ทีมงานนะครับฝ่ายป้องกันของอบตครับ ครับหลังจากที่ทราบข่าวพายุถล่มทางอบตมีมาตรการช่วยเหลือยังไงครับผม ครับก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสกาดพร้อมคณะผู้บริหาร แล้วก็ทีมงานช่างป้องกันภัยนะครับแล้วก็ทีมงานของช่างก็ออกมาสำรวจพื้นที่ของพี่น้องชาวบ้านธรรมราชนะครับตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เบื้องต้นก็ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นโดยนำทีมงานกองช่างแล้วก็ทีมงานป้องกันภัยนะครับมาช่วยเหลือการเก็บกู้ซากที่โดนลมพัดเมื่อคืนนะครับซึ่งจำนวนก็น่าจะหลายสิบรายนะครับเบื้องต้นก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้นำเสนอนะครับเก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อนำเสนอในระดับอำเภอและระดับจังหวัดต่อไป แล้วก็การช่วยเหลือเบื้องต้นก็ทีมงานก็ได้ดำเนินการในวันนี้อย่างเต็มที่นะครับคิดว่าคงจะไม่แล้วเสร็จในวันเดียวนะครับก็คงจะอีกหลายวันนะครับก็คงไม่นิ่งนอนใจนะครับก็ช่วยเหลือกันเบื้องต้นก่อนนะครับประมาณนี้ครับ ตอนลมพัดอยู่ตรงไหนยายอยู่ไหนตอน อยู่ในบ้านจ้ะ เสียงเป็นยังไงบ้างตอนลม โอ้ยเสียงก็ตึ๊บตกใจหมดเลยหาหลานไปซ่อนอยู่ข้างโน้นโอ้ยใจสั่นหมดเลยนะ อืม โอ้สุดยอดเลย เสียงดังเหมือนเสียงอะไรยายเหมือนเสียง เสียงดังเหมือนกับอะไรตกมาอย่างเงี้ย อืม โอ้มองไปข้างนอกมีแต่ขาวเลยอ่ะสีขาวบุกไม่เคยเห็นเกินมาไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยได้ยินเสียงเลยนี่เลย ไม่เคย ครั้งแรกในชีวิต ยายอยู่กี่คน 2 คนกับหลาน สองคนกับหลาน จ้ะพาหลานซ่อนในห้อง พาหลา พอน ซ่อนปุ๊บได้ยิงตุ๊บปุ๊บอะไรนั่นหลานบอกว่าทำยังไงล่ะยายหนีไหมโอ้ไม่ต้องหนีหรอกอยู่ตรงนี้แหละหลานไม่ต้องหนีหรอกถ้าหนีก็หนีไปตรงไหนก็เลยพากันซ่อนอยู่ข้างใน แต่ยายคิดว่ารู้แล้วเป็นลมพัด รู้แล้วว่าเป็นลมพัด อ๋อรู้อยู่ จ้ะรู้ลมพัดโอ้ แล้วรู้สึกยังไงตอนมาเห็นอีกบ้านหลังหนึ่งทับยายรู้สึกยังไง ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ ภาวนา อืม ให้คุณพระคุ้มครอง อ่ะ อืม อย่าให้มีใครเป็นอะไร จ้าอย่าให้ใครเป็นอะไร บอกว่าพระคุณจาคุ้มครองลูกหลาน ให้ปลอดภัย และคงอย่าไอเสียหายอะไรบ้าง ตอนนี้ไม่มีเสียหายเฉพาะบ้านลมทับเฉยๆใช่ไหมฮะ เพราะบ้าน อ๋อ จ้ะเพราะบ้าน เพราะบ้าน จ้ะแต่เขาขอก็นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ ครับ